เสน่ห์จริงๆท่านผู้ชมดูดิอย่างนิยมใช้อยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในส่วนงานที่ไม่หนักงานที่ไม่กระแทกอยากใช้งานได้ดีนะคะ ยังไม่ได้ตกยุคตกสมัย